อยากจะบอกอะไรกับใครบ้างจากอยากให้เขาล้างตัวนะคะแบบดูแลเจ้าของดีแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะระวังสุดแล้วก็มีโอกาสนะแล้วก็อะไรก็แข็งถ้าใครรู้จิตอ่ะฮัลโหลkrabi ka mas ka mini krabi kaชอบมาตัวเลยนะครับ
มันเที่ยวกับนักติดน้อยเธอแท้ดีแท้แต่คนนี้จะติดนี่สงสัยได้เตรียมฟาดใครทันกันไม่แล้วค่ะ ทำการบ้านว่าไงคนนึงเล่นอยู่หน้าบ้าน3 คนแล้วก็ไปดูว่าเขาตั้งทำการบ้านสวัสดีค่ะ Thank you. Hello, Sawadee. Thank you. Hello. สวัสดีค่ะที่รักค่ะ Hello. Welcome to Thailand Thank you.
โลสวัสดีครับ